ุณพนักงานคะคือเมื่อเช้ารีดผ้าแล้วไฟมันดูดอะคะไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเหรอคะสาเหตุเนี่ยอาจจะเกิดจากเครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุดนะครับหรือหมดอายุการใช้ในงานแนะนำให้คุณลูกค้าเนี่ยเรียกช่างไฟฟ้าที่ชำนาญ นะครับเข้ามาตรวจสอบและแก้ไขแล้วก็อย่าลืมให้ช่างไฟเนี่ยติดเครื่องตัดไฟรั่วด้วยนะครับแล้วเครื่องตัดไฟรั่วคืออะไรอะคะอ๋อเครื่องตัดไฟรั่วเป็นอุปกรณ์ที่จะตัดกระแสไฟฟ้าทันทีเมื่อเกิดเหตุไฟรั่วถ้าไม่ติดเครื่องตัดไฟรั่วเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้นะครับโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรียกช่างมาให้ดูดีกว่าค่ะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center 1129นะครับขอบคุณมากนะคะด้วยความยินดีครับค่ะอยากไปไหนก็บอกนะว่ามีอะไรก็บอกตรงๆรู้ไหมได้เลยค่ะที่รักเฮ้ยเอ้ากิ้งเชิญอบอุ๊ยเพื่อนเหรอฮะไม่เจอนานมีผู้ชายหนุ่มๆแล้วหรอจะบ้าเหรอแกพูดให้เกียรติพี่โฟนเขาด้วยนี่พี่โฟนเขามีแฟนแล้วนะเหรออืมอ๋อเป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนสนิทแต่ฉันว่าจับไม้จับมือกับหานี่ไม่น่าใช่เพื่อนเรามั้งเฮ้ยแกพูดให้เกียรติพี่ก็บ้างสิพี่เขามีแฟนแล้วแล้วเสร็จจากนี้แกไปไหนต่อเหรอฉันว่าจะไปช้อปปิ้งอ่ะน้องพี่บอลเนาะใช่ช้อปปิ้งกันไปไหมแกอุ๊ยแต่ว่าเราไปกัน2คนก็ไม่เป็นไรก็หลังจากช้อปปิ้งอ่ะฉันว่าจะชวนแกแบบไปดูหนังอะไรเงี้ยนะไม่ว่างเลยฉันจะไปดูหนังเหมือนกันแต่ว่าแบบจองแล้วจองไปแล้วน้องพี่บอลเนาะจองแล้วจองจองตั๋วไปแล้วจองไว้ทั้งหมด30ที่แต่ว่าดูแค่2คนนะไม่อยากให้ใครมาอยู่ใกล้เหมาโรงเลยเหรอคะไม่ว่างนะแกขอโทษทีไม่ว่างจริงก็ไม่เป็นไรเว้ยหลังจากดูหนังก็ตอนกลางคืนก็ได้เว้ยเพลงที่เราชอบไปฟังกับร้านนั้นอะไปฟังกันไหมว้าไม่ว่างแล้วอ่ะนั่งเป็นนั่งชิลต่อเนาะแถวเรียบด่วนน่ะพี่บอกว่าเขามีเพื่อนจะพาไปรู้จักเพื่อนนะแกเดี๋ยวนะแกคือตอนกลางคืนเนี่ยเวลาฉันไปฟังเพลงกับแกแล้วฉันก็ไปนอนค้างกับแกแต่ตอนนี้คือฉันลืมบอกแกไปว่าฉันไม่ค่อยอยู่ห้องคือไม่ได้อยู่ห้องแล้วไม่อยู่ห้องแล้วเออแล้วแกไปอยู่กับใครเขินแทนเลยไม่น่าพูดเรื่องพวกนี้คือมีแฟนแล้วอืมฮะแฟนน่ารักมากแกก็รู้จักรู้จักสิเห็นบ่อยด้วยเอาฉันถามตรงๆเลยนะแกเป็นเมียน้อยเขาปะวะนี่แกพูดอะไรอ่ะแกให้เกียรติแฟนพี่เขาด้วยฉันแค่ดูแลพี่เขาอย่างดีอ่ะฉันผิดตรงไหนฮะก็ไม่รู้อ่ะก็แกไปนอนกับเขาว่ะอคติแกมีอคติและฉันก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายความสัมพันธ์ฉันกับพี่เขาให้แกฟังด้วยแต่แกไปแย่งแฟนเขาไงฉันไม่ได้แย่งแค่ฉันดูแลแฟนเขาคนอื่นดีๆเท่านั้นเองพูดให้เกียรติแฟนพี่เขาด้วยชัดเลยเมียน้อยเลย